I don't want to go to London. I'll just stay in Thailand. You don't want to go home? You want to stay in Thailand? Yeah. การเดินทางไกลข้ามทวีปของสองพ่อลูกคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวปรูว่าเจและลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องอาบูเดินทางมาถึงบทสรุปแล้วหลังจากที่ทั้งคู่ได้จูงมือกันไปผจญภัยเปิดโลกกว้างตั้งแต่กำแพงเมืองจีนอันยิ่งใหญ่มาจนถึงจุดหมายปลายทางสุดท้ายเพื่อพักผ่อนหย่อนใจที่เกาะสวรรค์อย่างภูเก็ตประเทศไทยตลอดทริปที่ผ่านมาน้องอาบูทำหน้าที่เป็นนักเดินทางตัวจิ๋วได้อย่างเข้มแข็งและสนุกสนานแต่ดูเหมือนว่ามนต์เสน่ห์ของเมืองไทยจะมีพลังรุนแรงเกินกว่าที่หัวใจดวงน้อยๆจะต้านทานไหวเช้าวันนี้คือวันที่ต้องเดินทางกลับบ้านแต่ภาพในวิดีโอกลับไม่ใช่ภาพความตื่นเต้นที่จะได้กลับไปเจอของเล่นที่บ้านเกิดแต่มันคือภาพของน้องอาบูที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงหันหลังให้กล้องและส่งสัญญาณประท้วงเงียบๆว่ายังไม่พร้อมจะไปจากที่นี่บทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อลูกฟังแล้วทั้งน่าเอ็นดูและน่าเห็นใจเมื่อคุณพ่อพยายามเรียกสติลูกชายว่าอาบูวันนี้เราต้องกลับบ้านกันแล้วนะลูกแต่คำตอบที่ได้กลับมาคือเสียงเล็กๆที่สั่นเครือและเต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ว่าไม่อยากกลับแบบนี้เลยหนูอยากอยู่เมืองไทยคุณพ่อถามย้ำเพื่อความแน่ใจว่าไม่อยากกลับบ้านหรออยากอยู่เมืองไทยใช่ไหมทำไมล่ะอาบูพยายามจะหาเหตุผลแต่ดูเหมือนความรู้สึกมันจุกอกจนพูดไม่ออกพ่อจึงถามแทนใจว่าลูกรักเมืองไทยใช่ไหมและคำตอบสั้นๆว่ารักก็ยืนยันทุกความรู้สึกว่าเขาหลงรักที่นี่เข้าเต็มเป่าแล้วพร้อมยอมรับว่าเขาคงจะคิดถึงที่นี่มากแน่ๆแต่โลกแห่งความจริงนั้นโหดร้ายเสมอเมื่อคุณพ่อต้องบอกความจริงว่าแต่เราต้องกลับลอนดอนกันวันนี้แล้วนะลูกทันทีที่ได้ยินชื่อเมืองลอนดอนน้องอาบูถึงกับหลุดปากออกมาทันทีว่าไม่เรากับจะปฏิเสธความจริงว่าเขาไม่อยากจากสวรรค์แห่งนี้เพื่อกลับไปสู่ความวุ่นวายในเมืองใหญ่คลิปนี้จบลงด้วยความรู้สึกที่ผู้ชมทุกคนต่างเข้าใจดีเหมือนกับข้อความที่คุณพ่อเขียนบรรยายไว้ว่าเมื่อคุณยังไม่พร้อมจะไปจากไทยนี่แหละคือสิ่งที่เมืองไทยทำกับคุณมันคืออาการไข้ใจที่แม้แต่เด็กตัวน้อยที่เพิ่งเคยมาเมืองไทยครั้งแรกยังโดนตกเข้าอย่างจังจนไม่อยากจะเช็คเอาท์ออกจากความสุขนี้เลยจริงๆทันทีที่คลิปวิดีโอของเด็กชายตัวน้อยที่นอนร้องไห้ประท้วงคุณพ่อเพราะไม่อยากเดินทางกลับบ้านถูกเผยแพร่ออกไปสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาไม่ใช่เพียงแค่ยอดผู้เข้าชมที่พุ่งสูงขึ้นเท่านั้นแต่มันได้ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจในช่องแสดงความคิดเห็นมันเปรียบเสมือนการเปิดประตูเขื่อนกั้นน้ำตาที่ทำให้นักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลเข้ามาระบายความในใจจนพื้นที่ตรงนี้กลายเป็นสมุดบันทึกเล่มใหญ่ที่รวบรวมเรื่องราวความผูกพันระหว่างชาวต่างชาติกับประเทศไทยเอาไว้อย่างน่าทึ่งเริ่มกันที่ประเด็นแรกซึ่งเป็นหัวใจหลักของเรื่องราวนี้นั่นคืออาการที่ชาวต่างชาติเขาเรียกขานกันจนติดปากว่าโรคคิดถึงเมืองไทยหรืออาการโศกเศร้าเมื่อต้องจากลาประเทศไทยมีผู้ใช้งานท่านหนึ่งได้เข้ามาเขียนข้อความเพื่อยืนยันหนักแน่นว่าอาการเหล่านี้นั้นเป็นเรื่องจริงและที่สำคัญคือมันเกิดขึ้นได้กับเด็กตัวเล็กๆเช่นกันไม่ใช่เพียงแค่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่จะรู้สึกผูกพันกับสถานที่ซึ่งข้อความนี้สอดคล้องกับอีกหลายๆความเห็นที่เข้ามาสนับสนุนว่านี่คือภาพสะท้อนของอาการโศกเศร้าในวัยเด็กที่ชัดเจนที่สุดหลายคนอาจจะมองผ่านๆว่านี่คือการงอแงตามประสาเด็กแต่สำหรับชาวต่างชาติที่เคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วพวกเขาต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเข้าใจน้องแบบสุดหัวใจเพราะมันเป็นความเจ็บปวดทางความรู้สึกจริงๆมีความคิดเห็นหนึ่งที่น่าสนใจมากได้เข้ามาบรรยายความรู้สึกไว้ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาเพิ่งจะตระหนักได้ว่าอาการคิดถึงเมืองไทยนี้มันสามารถทำร้ายจิตใจและบีบหัวใจของคนคนหนึ่งได้รุนแรงถึงขนาดนี้มันคือความรู้สึกของการสูญเสียความสุขไปต่อหน้าต่อตาเมื่อต้องลากกระเป๋าเดินทางออกจากโรงแรมและเพื่อเป็นการยืนยันว่ามนต์เสน่ห์ของเมืองไทยนั้นไม่ใช่เรื่องชั่วครั้งชั่วคราวแต่เป็นความผูกพันที่ก้าวข้ามกาลเวลาเราลองมาย้อนดูเรื่องราวของนักเดินทางหญิงท่านหนึ่งที่เข้ามาเล่าประสบการณ์อันยาวนานของเธอให้ฟังเธอบอกว่าทันทีที่เห็นเด็กน้อยในคลิปเธอก็เหมือนเห็นภาพสะท้อนของตัวเองเมื่อ20 กว่าปีก่อน
ย้อนกลับไปในปี 2003 ตอนนั้นเธออายุเพียงแค่ 23 ปี และได้เดินทางท่องเที่ยวมาอย่างยาวนานถึง 19 เดือน แต่เชื่อไหมว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านเธอกลับพูดประโยคเดียวกับเด็กน้อยคนนี้เป๊ะๆเธอไม่อยากกลับเธอโหยหาบรรยากาศของเมืองไทยและบทสรุปของความคิดถึงนั้นก็นำมาสู่การกระทำที่ชัดเจนที่สุดนั่นคือหลังจากนั้นเธอได้บินกลับมาเยือนเมืองไทยซ้ำอีกถึง 10 ครั้งแถมในรอบหลังๆเธอยังได้พาลูกๆตัวน้อยของเธอมาสัมผัสความสุขแบบเดียวกันเธอทิ้งท้ายไว้อย่างน่าประทับใจว่าแม้เวลาจะผ่านไปนานเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงไปมีความทันสมัยมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือน้ำใจของคนไทยที่ยังคงน่ารักและอบอุ่นเหมือนเดิมคำถามที่น่าสนใจคือทำไมดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ถึงมีอิทธิพลต่อจิตใจของผู้คนทั่วโลกได้มากมายขนาดนั้นมีนักวิเคราะห์จำเป็นในโลกออนไลน์ท่านหนึ่งได้เข้ามาอธิบายเหตุผลทางจิตวิทยาเอาไว้อย่างลึกซึ้งและน่าฟังว่าการจะเข้าใจเรื่องนี้คุณต้องเข้าใจพื้นเพของนักท่องเที่ยวเหล่านั้นก่อนพวกเขาจำนวนมากเดินทางมาจากประเทศที่มีวิถีชีวิตที่ตึงเครียดต้องทำงานหนักต้องแข่งกับเวลาและใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กรอบระเบียบที่เคร่งครัดแต่เมื่อพวกเขาได้ก้าวเท้าเข้ามาในเมืองไทยการได้มาสัมผัสกับสถานที่ที่ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างช้าๆเรียบง่ายมีความยืดหยุ่นและใจเย็นมันเปรียบเสมือนการได้ปลดล็อกความรู้สึกที่ถูกกดทับมานานมันช่วยให้พวกเขาได้ผ่อนคลายจิตใจในแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตความรู้สึกโหยหานี้มันรุนแรงถึงขนาดที่ว่ามีนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งเข้ามาแชร์ประสบการณ์ตลกร้ายให้ฟังว่าเขาได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ทวีปยุโรปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่ายุโรปนั้นสวยงามและเป็นความฝันของใครหลายคนแต่เชื่อไหมว่าในขณะที่เขายืนอยู่ท่ามกลางความสวยงามนั้นเขากลับถามตัวเองในใจว่าฉันมาทำอะไรที่นี่จิตใจของเขามันไม่ได้อยู่ที่นั่นเลยแต่มันลอยกลับมาหาความอบอุ่นที่เมืองไทยเขาถึงกับฟันธงเลยว่าอาการคิดถึงเมืองไทยนั้นเป็นของจริงและมันทรมานใจไม่ใช่เล่นๆเลยทีเดียวแต่จุดที่บีบหัวใจที่สุดของเรื่องราวนี้คือช่วงเวลาแห่งความยากลำบากในยุคที่มีโรคระบาดเขาเล่าว่าในช่วงที่โควิดระบาดไปทั่วโลกนั้นเขาต้องจำใจห่างจากเมืองไทยไปนานถึง3 ปีเต็มๆสำหรับคนที่รักเมืองไทยดั่งดวงใจการไม่ได้มาเยือน3 ปีมันยาวนานราวกับ3 ทศวรรษและวินาทีแรกที่เขาได้กลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกครั้งหลังจากผ่านพ้นวิกฤตไปได้ความรู้สึกแรกที่พุ่งเข้ามาสัมผัสหัวใจของเขาก็คือนี่แหละคือบ้านมันคือความสงบสุขทางใจและความอบอุ่นที่โอบกอดเขาไว้ในแบบที่เขาไม่เคยสัมผัสได้จากที่ไหนในโลกนี้อีกแล้วก่อนที่เขาจะทิ้งท้ายด้วยประโยคสั้นๆที่หนักแน่นและทรงพลังที่สุดว่าฉันรักเมืองไทยอย่างสุดซึ้งรักมากกว่าสิ่งใดๆทั้งหมดในโลกนี้เรื่องราวในช่องความคิดเห็นนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความโศกเศร้าของการจากลาจากฝั่งชาวต่างชาติเท่านั้นแต่เรายังได้เห็นความงดงามของเจ้าบ้านอย่างคนไทยที่เข้ามาแสดงน้ำใจไมตรีตอบกลับอย่างน่ารักมีคนไทยหลายคนเมื่อได้เห็นน้ำตาของน้องอาบูและชาวต่างชาติแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปคอมเมนต์ปลอบประโลมด้วยความเอ็นดูอย่างเช่นข้อความที่บอกว่าไว้สงกรานต์ค่อยกลับมาใหม่นะลูกเอ็นดูจังเลยหรือคำเชิญชวนที่เต็มไปด้วยความจริงใจว่าแล้วกลับมาใหม่นะครับคำพูดสั้นๆที่เรียบง่ายเหล่านี้แหละคือมนต์เสน่ห์ที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้มันคือเครื่องยืนยันว่าคนไทยพร้อมเสมอที่จะอ้าแขนรับพวกเขากลับสู่อ้อมกอดไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามบทสรุปจากข้อความนับพันที่หลั่งไหลเข้ามาทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่าน้ำตาของน้องอาบูในคลิปวิดีโอนั้นมิใช่เพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบของเด็กน้อยที่ยังไม่อยากกลับไปเรียนหนังสือแต่มันคือสัญลักษณ์แทนความรู้สึกของนักเดินทางนับล้านคนทั่วโลกที่ได้มอบหัวใจให้กับประเทศไทยไปแล้วสำหรับพวกเขาประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดหมายปลายทางในแผนที่โลกที่มีไว้แค่มาถ่ายรูปแล้วก็จากไปแต่มันคือพื้นที่แห่งความสุขคือหลุมหลบภัยทางจิตใจและเป็นบ้านหลังที่2ที่ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายหรือตึงเครียดแค่ไหนพวกเขาก็รู้เสมอว่ายังมีดินแดนแห่งรอยยิ้มแห่งนี้รอคอยให้พวกเขากลับมาเติมพลังชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่า
ตราบเท่าที่ปีกเครื่องบินจะยังพาพวกเขามาถึงได้